สวัสดีค่ะพบกับหญิงอีกแล้วนะคะสวัสดีจากออสเตรเลียค่ะวันนี้หญิงจะมาอัปเดตไอ้เจ้าต้นไม้นะคะที่หลังจากผ่านวินเทอร์มานะคะก็ตอนนี้ก็เข้าสปริงเนาะแล้วเมื่อคืนนี้ก็ที่เมืองที่หญิงอยู่นะคะเขาประมาณว่าเจอพายุนั่นเองก็มีพายุเข้านะคะเมื่อคืนฝนนี้แบบว่าทั้งฝนทั้งลมทั้งหนาวนะคะเหมือนแบบว่าหน้าหนาวกลับมาอีกรอบอะไรประมาณนี้แต่พอมาเช้านะคะเช้าวันนี้ก็แดดออกแบบว่าอุ่นนะคะก็ฟ้าหลังฝนนะคะสวยงามมาก ก็ประมาณนี้นะคะก็เลยจะมาอัปเดตต้นไม้ให้ดูด้วยนะคะพอดีเดินออกมาดูต้นไม้ว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะคะหลังจากที่เจอเจ้าพายุเมื่อคืนเนาะก็มาเช็คลูกๆนิดนึงเช้านี้นะคะก็อันนี้ก็เป็นเริ่มจากต้นโปรดของหญิงนะคะตัวนี้นะคะเป็นบลูเบอรี่นะคะซึ่งปีนี้เขารอดหน้าหนาวนะคะอันนี้หญิงปลูกมาตั้งแต่ก่อนช่วงหน้าหนาวเนาะก่อนหน้าหนาวไม่กี่เดือนนะคะแล้วทีนี้ก็พยายามแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรประคบประหงมเหมือนดูแลเขาทั้งแบบว่าคุมเหมือนที่หญิงลงคลิปไปนะคะแบบว่าวิธีดูแลต้นไม้ในหน้าหนาวของในสไตล์ของหญิงนะคะก็เขาก็งามนะคะติดลูกออกดอกแบบว่าอันนี้คือลูกที่เขาหญิงไม่ได้ถ่ายช่วงที่เขาเป็นดอกให้ดูนะคะมันจะยังมีก็จะประมาณนี้คือดอกนะคะดอกบลูเบอรี่นะคะแถมติดผลเยอะมากอันนี้นะคะเห็นไหมคือต้นบลูเบอรี่นะคะรอดหนาวมาด้วยกันนะคะก็ประมาณนี้แล้วก็เป็นผลกำลังออกผลให้หญิงแบบว่าเกิดยอดใหม่ด้วยงามนะคะส่วนเจ้าฟิกอันนี้คือลูกฟิกนะคะแล้วฟิกก็หลังจากใบเขาร่วงนะคะช่วงหน้าหนาวคือหญิงนึกว่าเขาจะไม่รอดให้หญิงนะคะก็เพราะว่าใบเขาเหลืองแล้วร่วงแบบร่วงหมดเลยจนแบบว่ายอดก็คือเห็นไหมไม่มีใบนะคะแต่ว่าตอนนี้เขาก็เกิดยอดใหม่นะคะให้หญิงมาก็งามนะคะส่วนเจ้าดอกกุหลาบของหญิงก็รอดนะคะรอดหนาวกำลังแบบว่าออกยอดใหม่นะคะจะมี1ต้นที่ตายก็เสียใจมากนะคะก็ดอกกุหลาบอันนี้ก็เป็นดอกกุหลาบที่หญิงตัดกิ่งเขาออกนะคะยอดขึ้นมาใหม่คือแบบงามมากรอนะคะรอให้เขาเป็นดอกคือถ้าจะเยอะทีนี้แล้วอันนี้ก็คือต้นเสาวรสนะคะ passion fruit นั่นเองเสาวรสของหญิงก็รอดเหมือนกันนะคะก็ประมาณว่าทีแรกเขาก็เหลืองแบบก็รอดนะคะเลมอนก็เริ่มออกดอกใหม่ให้หญิงนะคะส่วนไอ้เจ้าที่มันมีดอกก่อนหน้านั้นในช่วงที่หน้าหนาวก็รอดนะคะก็ยังอยู่ติดแบบว่าที่ตายก็คือต้นเตยนะคะพี่น้องต้นเตยของหญิงก็ยังนะคะตายอีกรอบก็คือไม่ผ่านหนาวนะคะถึงจนแบบว่าจนเดือนสุดท้ายของหน้าหนาวแล้วเขาก็บายหญิงไปนะคะเจ้า
ต้นใบเตยนะคะก็ต้องหามาปลูกใหม่ไม่ยอมแพ้ค่ะส่วนตัวนี้อันนี้คือต้นฝรั่งนะคะ ต้นฝรั่งที่หญิงบอกว่ามีลูกฝรั่งใช่ไหมมันลูกฝรั่งนะคะมีอยู่ลูกเดียวแล้วเขาสุกนะคะก็คือต้นฝรั่งก็รอดนะคะก็ตอนนี้กำลังแตกว่าแตกยอดกำลังแตกแบบออกยอดใหม่นะคะเห็นไหมกำลังแบบว่าพอเจอแดดเขาก็ใบเก่าร่วงไปหมดนะคะก็ไม่เป็นไรถือว่ารอดเนาะแล้วลูกเขาอันนี้คือเขาสุกแล้วนะคะไหมลูกฝรั่งคือเขาสุกแล้วหญิงจะปล่อยให้เขาสุกนะคะเพื่อที่หญิงจะเอาเมล็ดเขามาปลูก อีกรอบนั่นเองก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะมีเมล็ดให้หญิงหรือเปล่าไม่ทราบนะคะก็ไม่ยอมกินนะคะเสียดายก็ปล่อยให้เขาสุกไปไม่เป็นไรนะคะมีลูกเดียวทั้งต้นนะคะผ่านร้อนผ่านหนาวมาทนมากถือว่าโอเคอยู่ก็ประมาณนี้นะคะเจ้ามะนาวหญิงไม่แน่ใจว่าปีนี้รู้สึกว่าเขาแบบว่าแต่เพราะว่าเราเพิ่งเปลี่ยนกระถางเขาไปหรือเปล่าเขาเลยว่ายังใช้เวลาในการปรับสภาพอยู่นะคะก็เลยว่าอาจต้องรอสักพักประมาณนั้นนะคะก็ไม่เป็นไรแล้วเจ้ามะกรูดนะคะมะกรูดนะคะมะกรูดส่วนมะกรูดนี้ก็กำลังออกยอดใหม่นะคะก็คือใบช่วงหน้าหนาวก็คือใบเขาก็จะร่วงไปหมดก็กำลังออกยอดเต็มเลยนะคะก็ประมาณนี้นะคะก็มาอัปเดตแบบสั้นๆเนาะแค่หน้าบ้านนะคะก็เดี๋ยวยังไงเอาไว้หญิงมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะว่าสปริงเขาจะสวยงามขนาดไหนนะคะก็ตอนนี้ก็แค่รอแบบว่าให้เขาเกิดยอดขึ้นมาใหม่นะคะเจ้าต้นผักเกษตรนะผักเกษตรของเรานะคะก็รอกินผลนะคะก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะแล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยว